ฉันยังว่างเปล่าแต่นาทีที่มองตาเธอก็ทำให้รู้ว่านี่คือคนที่ฉันรอคอยเพราะเธอทำให้ความอ้างว้างสิ้นสุดลงและฉันคงจะใช้ชีวิตที่เหลือในทุกวินาทีเพื่อกุมมือกับเธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบและแทนที่ด้วยคำว่าเราเธอเปลี่ยนทุกเรื่องราวที่นับจากนี้จะเปลี่ยนฟ้าและแสนงดงามคอยทุกนาทีแค่ฉันมีเธอไม่ว่าจะเป็นยังไงเราอย่าปล่อยมือกันไปก็พอจะคอยง้อเมื่อเธองอนอ่อนเวลาที่เธอโกรธจะเป็นคนขอโทษเธอก่อนจะเป็นคนซับน้ำตาจะเป็นคนที่สวมกอดในเวลาที่เธองอแงเพราะเธอทำให้ความอ้างว้างสิ้นสุดลงและฉันคงจะใช้ชีวิตที่เหลือในทุกวินาทีเพื่อกุมมือกับเธอเธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบและแทนที่ด้วยคำว่าเราเธอเปลี่ยนทุกเรื่องราวที่นับจากนี้จะเปลี่ยนฟ้าและแสนงดงามคอยทุกนาทีแค่ฉันมีเธอไม่ว่าจะเป็นยังไงเราอย่าปล่อยมือกันไปก็พอที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบและแทนที่ด้วยคำว่าเราเธอเปลี่ยนทุกเรื่องราวที่นับจากนี้จะเปลี่ยนฟ้าและแสนงดงามคอยทุกนาทีแค่ฉันมีเธอไม่ว่าจะเป็นยังไงเราอย่าปล่อยมือกันไปก็พอEFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบ สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ EFM Fandom Live ค่ะอยู่กับน้องแนนค่ะแล้วก็น้องเบิ้ลนะคะโอ้ยน้องเบิ้ลไม่เจอนานเลยนะที่นี่ครับผมไม่ได้เจอ Fandom Live นานเลยคิดถึงไหมคิดถึงพี่แนนนะฮะแล้วก็คิดถึงแฟนๆชาว Fandom Live ด้วยทำไมมีเสียงม้าให้ผมล่ะครับต้อนรับไงคึกคักหน่อยคึกคักหน่อยอยู่คืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกับน้องอุ้มน้องแบมนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราใช้แฮชแท็กอุ้มแบม X Fandom Fanfic นะมีข้อมูลอะไรก็รบกวนปามาที่แท็กนี้ให้พวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นข้อมูลให้เราคุยกันในชั่วโมงหน้าครับผมแล้วก็สำหรับแฟนฟิกโอ้โหสัปดาห์นี้100 กว่าเรื่องเลยเหรอเบิร์ตโอ้สุดๆไปเลยแต่ไม่ว่ายังก็ตามแต่เราจะคัดมาแค่5เรื่องครับผมนะฮะซึ่งเป็น5เรื่องที่เราคัดมาว่ามันอ่านแล้วมันดูแบบงุ้ยที่สุดนะมันอาจจะงุยด้วยแล้วก็อาจจะแบบว่าหลายๆแนวปนๆกันไปแล้วก็เจ้าของเรื่องนะคะก็จะได้นี้ไปเลยนะเห็นไหมกล้องนี้แดงๆนะทำงานมากี่ปีแล้วดีเจแนน
กล้องแดงนะโอเคเราต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอยู่เสมอฉันเป็นน้ำที่แก้วรั่วเสมอบางทีเนี่ยกล้องที่มันขึ้นไฟแดงมันคือกล้องที่จับเราอยู่ก็ต้องเป็นกล้องนี้สินะล็อบบี้ตึกแกรมมี่จะได้รู้ได้เห็นไปด้วยนะคะครับผมอยู่ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวสำหรับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเราจะให้น้องอุ้มน้องแบมเขาโทรกลับไปหาแฟนคลับด้วยแต่คุณต้องโทรมาลงทะเบียนก่อนที่02-665-8373นะคะแล้วก็เตรียม1คำถามมาถามทั้งคู่หน้าใหม่ด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนคลับของน้องอุ้มแล้วก็น้องแบมนะครับมีส่งฟู้ดซัพพอร์ตมาให้ด้วยนะครับเป็นผลไม้แล้วก็มีน้ำชาผลไม้รวมไปถึงมีพุดดิ้งมะพร้าวด้วยส่งมาให้เยอะเลยขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆค่ะเราจะทำงานให้มันสะสมกับแบบกับน้ำมะพร้าวใช่มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้เคเบิลเริ่มเลยได้ครับผมเรื่องแรกครับมาจากนามปากกาที่มีชื่อว่า September นะครับผมชื่อเรื่องว่า The War of Love 1943นี่ย้อนกลับไปในปี 1943 ที่เมืองท่าริมฝั่งฝรั่งเศสที่ถูกยึดครองโดยกองทัพนาซีเอวาพยาบาลสาวผู้ทำงานให้ฝ่ายต่อต้านได้พบกับโซฟีนักเปียโนหญิงในคาเฟ่เล็กๆที่ทหารเยอรมันเนี่ยใช้เป็นที่พักใจยามค่ำคืนกลางเสียงเพลงแจ๊สและฤดูฝนนะครับผมทั้งสองเนี่ยเริ่มส่งข้อความลับผ่านแผ่นโน้ตดนตรีโดยเอวาครับใช้คาเฟ่เป็นทางผ่านลำเลียงยาส่วนโซฟีเนี่ยแอบดักฟังข้อมูลจากนายทหารที่มาหลงไหลในเสียงเปียโนของเธอนะครับยิ่งสงครามทวีคูณความรุนแรงขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยิ่งลึกซึ้งขึ้นครับหากแต่คืนหนึ่งครับแผนหลบหนีของฝ่ายต่อต้านรั่วไหลครับทหารเนี่ยเริ่มตรวจค้นทั่วเมืองนะครับโซฟีจึงยอมเล่นเปียโนเพื่อถ่วงเวลาให้เอวาเนี่ยพาผู้ลี้ภัยหนีออกจากทางเรือเสียงเพลงดังอยู่ทั้งคืนจนเรือออกจากฝั่งได้ทันนะครับและเช้าวันถัดมาครับคาเฟ่ก็ถูกปิดถาวรเหลือเพียงแค่โน้ตเพลงแผ่นหนึ่งบนเปียโนที่เขียนไว้ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีสงครามฉันคงได้รักเธอนานกว่านี้นั่นคือถ้อยคำสุดท้ายที่โซฟีต้องการที่จะเอ่ยถึงเอวาก่อนที่เขาทั้งคู่จะต้องจากกันตลอดกาลโอ้ยเป็นยังไงล่ะถ้าไม่มีสงครามนะก็สมหวังไปแล้วถูกต้องเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแบบว่ารักไม่สมหวังแต่เราได้เห็นเรื่องของระหว่างทางเนาะมันก็เป็นความรักที่ดูถ้ามันมีจริงๆโรแมนติกเหมือนกันนะอาจจะขมๆหน่อยๆแต่ก็เป็นความขมที่โรแมนติกเหมือนกันนะคะเป็นฟีลลึกลับนี่ใช่เรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมูดกันหน่อยดีกว่านี่จะเป็นฟีลแบบน่ารักนะใสๆไปเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าพบวงเล็บไอรักพบไอรักนะคะจากนามปากกาคุณเบบี้เหมียวแว่นค่ะคุณเชื่อในเรื่องรักแรกพบหรือเปล่าเสียงคลื่นวิทยุดังคลอไปกับสายฝนนอกหน้าต่างรถยนต์คันเล็กไอรักหญิงสาวเจ้าของรถทำท่านึกคิดตามคำพูดของดีเจเสียงนุ่มที่คุ้นหูเธอมักจะใช้เวลาในรถยนต์ซะเป็นส่วนใหญ่จึงมีเวลาได้ฟังข่าวสารจากคลื่นวิทยุนี้แทบทุกครั้งหัวข้อในวันนี้เกี่ยวกับรักแรกพบประโยคสุดคลาสสิกของการตกหลุมรักไอรักฟังดีเจหนุ่มพูดไปเรื่อยๆในระหว่างทางขับรถเพื่อกลับบ้านวันทั้งวันมานี้เธอพูดได้เต็มปากว่าเธอเหนื่อยอยากรีบกลับบ้านให้ไวเพื่อพักผ่อนเสียเต็มทนก่อนที่เครื่องยนต์จะดับลงทันความคิดขอให้ทุกท่านได้พบรักที่เป็นดั่งรักแรกครับเสียงนุ่มของดีเจทิ้งท้ายรายการทางวิทยุด้วยประโยคสุดลึกซึ้งทำเอาไอรักยิ้มตามกับประโยคที่ว่ามานี้ไอรักรีบดับเครื่องยนต์และรีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านของตัวเองกลับมาแล้วเหรอคะเหนื่อยไหมเสียงใสเอ่ยถามขึ้นพลางหันหน้ามามองไอรักแค่นี้วันเหนื่อยๆของเธอก็หายดีแต่แค่เห็นหน้าเธอก็หายแล้วค่ะยิ้มอะไรคะขอบคุณนะคะรักเธอจังไอรักได้พบแล้วพบรักที่เป็นดั่งรักแรกและเป็นทั้งรักแรกพบโอ้ยเนี่ยเวลาอ่านอะไรแบบเนี้ยแล้วเราแบบชอบแบบฟังแล้วแบบเราเหมือนเราตัวเล็กตัวน้อยนะเหมือนเราเป็นคนนั้นนะคนในบทสนทนาที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะไม่ได้ชื่อเรื่องของเราเลยคือเขาแต่งจากอุ้มกับแบมฟีลลิ่งมันเหมือนตอนย้อนกลับไปสมัยเด็กๆที่เราอ่านนิยายแบบนิยายจำใสอะไรฟีลนั้นไหมมันอ่านแล้วบางทีมันมีฟีลแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาที่เรื่องที่3นะครับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างยาวนะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีจินตนาการค่อนข้างดีเลยนะครับผมชื่อเรื่องว่าตำนานรักในคำสาปสวรรค์นะครับคนที่เขียนมาเนี่ยเขาชื่อแม่อ่อน
แม่ออนเองแม่ออนเองนะครับอ่าง2ตัวนอนหนูแล้วก็อ่างรอเรือนะครับผมอ่านว่าอนอนเองนะครับขออภัยด้วยนะฮะมันติดกันนะครับแม่อะไรนะแม่ออนเองแม่ออนเองนะครับผมมานะครับหลิงซี่เหยียนหรือว่าอุ้มนะครับเทพนักรบฟีนิกซ์ผู้เลอโฉมงดงามเฉียบคมราวหยกขาวสลักชีวิตดวงตาเนี่ยเย็นลึกดุจเพลิงน้ำเงินแข็งแกร่งไร้พ่ายดุจเทพที่สวรรค์ยังต้องย่ำเกรงทว่าในร่างของนางเนี่ยกลับมีกระดูกมารโบราณถูกผนึกไว้ครับโดยที่นางเนี่ยไม่เคยเรื่องรู้นะครับสู้อี้เหยาหรือว่าแบมนะครับจิ้งจอกขาวก้าวหางผู้เลอโฉมดุจแสงจันทราผมขาวราวหิมะดวงตาเจ้าเล่ห์แฝงความอ่อนโยนรอยยิ้มเย้ายวนและสดใสราวลมฤดูใบไม้ผลินางใช้ชีวิตอิสระท่ามกลางสุราและรอยยิ้มแต่แท้จริงคือผู้รู้ความลับคำสาปสวรรค์และถูกกำหนดให้ตามหาผู้มีกระดูกมารเพื่อหยุดหายนะ3 ภพคำสาปจารึกไว้ว่าฟีนิกซ์ผู้ครอบครองเพลิงสวรรค์ห้ามมีความรักหากหัวใจเกิดรักเพลิงนั้นจะย้อนเผาผู้ครอบครองและกระดูกมารจะตื่นขึ้นทำลายทั้ง3 ภพนี่นะครับโชคชะตากลับพาทั้ง2มาพบกัน1ดุจเพลิงต้องสาปอีก1ดุจสายลมจันทรายิ่งใกล้ชิดหน้าที่และหัวใจยิ่งสั่นคลอนคำสาปสวรรค์ห้ามมีความรักแต่หัวใจกลับเลือกจะรักผู้ที่ไม่ใช่นะสวรรค์ห้ามมีความรักแต่หัวใจกลับเลือกจะรักผู้ที่ไม่ควรรักในวันที่ต้องเลือกระหว่างคำสั่งของสวรรค์กับเสียงหัวใจสุดท้ายไม่มีผู้ใดเป็นผู้ชนะมีเพียงการสูญเสียเท่านั้นความรักต้องสาปที่อาจแลกด้วย3 ภพและลมหายใจของกันและกันค่ะถ้าเปลี่ยนเป็นวันอังคารที่หลอนเลยนะฮะหลอนเลยอังคารคุมโปงเลยนะครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าถ้าเป็นแฟนดอมก็แต่จริงๆก็ล้อไปกับเรื่องที่เคเบิลอ่านอยู่นะคำสาปสวรรค์ถ้าเกิดมีความรักขึ้นมาเนี่ยสวรรค์จะกริ้วอย่าล้อเล่นไม่เคยล้อเล่นอยู่แล้วแต่ไลฟ์เราหลุดใช่ไหมเบิร์ดครับผมหลุดไหมไลฟ์ยังอยู่ไหมคะยังอยู่นะนี่ยังอยู่นะยังอยู่ทางวิดีโอก็น่าจะยังได้ยินอยู่กันเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะงั้นเราไปกันต่อที่เรื่องที่4กันเลยนะคะเรื่องที่4ของวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Bartender ความสุขที่เธอชงจากนามปากกา keromi.ly ค่ะน่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บาร์เนาะเรื่องราวเขาบอกว่า Good evening would you like something to drink sirในบาร์ลับใจกลางกรุงคุณคงคิดว่าคงเหมือนบาร์ทั่วๆไปที่บอกว่าลับแต่ความจริงคือคนรู้จักทั้งโซเชียลที่นี่ไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดเพราะว่าที่นี่เราจะสามารถเข้ามาได้โดยการถูกเชิญจากคนที่เคยมาที่บาร์แห่งนี้เท่านั้นฉันอุ้มเป็นนักดื่มตัวยงฉันแทบจะไปลองมาแล้วทุกบาร์ที่เขาว่าลับที่เขาว่าดีแต่บาร์นี้แตกต่างออกไปรุ่นพี่ฉันที่เคยไปบอกฉันว่าบาร์เทนเดอร์ร้านนี้จะทำให้เราได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่โลกใบนี้ก็ให้ไม่ได้ฉันแบมบาร์เทนเดอร์ในบาร์ลับแห่งนี้ที่วันหนึ่งจะสามารถชงค็อกเทลให้ลูกค้าที่แสนพิเศษดื่มได้แค่วันละ1 แก้วเท่านั้นฉันสามารถชงค็อกเทลที่จะทำให้ใครก็ตามที่ได้ดื่มมันสามารถลิ้มรสกับความสุขที่คนคนนั้นโหยหามากที่สุดเมื่ออุ้มได้เข้ามาบาร์แห่งนี้เธอได้ดื่มพิเศษจากบาร์เทนเดอร์สาวคนสวยเธอได้ลิ้มรสกับความสุขที่เธอโหยหาแต่ความสุขของเธอทำให้บาร์เทนเดอร์อย่างแบมถึงกับต้องตกใจเพราะความสุขของอุ้มนั้นคือการได้มานั่งดื่มค็อกเทลที่เธอชงเนี่ยนะเป็นจิบๆนะจิบๆเพลินๆต่างคนต่างมีความสุขอีกคนก็สุขที่ได้ชงอีกคนก็สุขที่ได้ดื่มนะคะนะฮะปิดท้ายกันที่เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับชื่อเรื่องว่ามนรักริมโขงนะครับนามปากกาอดีตมักสาวลำน้ำโขงแสงบั้งไฟแต้มสีลงบนฟ้ายามค่ำมินตราสาวเมืองกรุงที่หนีชีวิตความวุ่นวายมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟก่อนที่สายตาของเขาจะหยุดอยู่ที่หญิงสาวคนหนึ่งสวมผ้าสิ้นลายครามผิวขาวนวลตัดกับแสงไฟ
เป็นคนทั้งใด หลงทางมาบอก นี่คือเธอมีชื่อว่าละลินครับหลังจากคำทักทายนั้นนะครับละลินก็เหมือนสายลมริมโขงที่คอยวนเวียนอยู่ข้างมินตราเสมอเพิ่นว่าพญานาคบ่ควรฮักมนุษย์เพราะสุดท้ายต้องจากกันอยู่ดีละลินกล่าวครับมินตราก็หัวเราะนะครับแล้วถ้าเป็นเธอจะเลือกรักไหมละลินก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆว่าถ้าได้ฮักแล้วต่อให้ต้องจากกันก็ยังอยากฮักคือเก่าหลังเลิกงานนะครับฝนตกหนักมินตราเนี่ยวิ่งตามละลินไปจนถึงริมแม่น้ำโขงในจังหวะเดียวกันครับสายฟ้าก็ฟาดลงมากลางฟ้าเกล็ดสีมรกตวาวอยู่ใต้ลำคอของหญิงสาวตรงหน้าก่อนจะเลือนหายไปในพริบตามินตานิ่งงันแต่ละลินกลับมีเพียงรอยยิ้มที่เศร้าค่อยเป็นพญานาคเจ้ายังอยากอยู่นำค่อยบอเสียงฝนตกหนักขึ้นนะครับแต่นั่นไม่ทำให้มินตรารู้สึกกลัวเธอกลับเดินเข้าไปจับมือคู่นั้นไว้แล้วบอกว่าจะเป็นอะไรก็ช่างสิไม่เห็นต้องสนใจเลยละลินหลุดหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตาและคืนนั้นเองครับพญานาคตนนี้ได้รู้ว่าตนตกหลุมรักมนุษย์ผู้นี้หมดหัวใจเป็นฟิลพญานาคนะริมฝั่งโขงนะตอนแรกนึกว่ามาแนวใหม่แล้วเป็นละคร AI พญานาคข่อยเป็นนาคเจ้ายังอยากอยู่นำข่อยอยู่บ่นี่เราติดTikTok นะละคร AI ผลไม้อย่างนี้นะฮะโอเคครบ5เรื่องเรียบร้อยคุณผู้ฟังฮะใช่นี่แล้ววันนี้เรามีแฟนๆชาวจีนเยอะเลยนะคะ Say hi to all international fans เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์ภาษาจีนกันหน่อยดีกว่านะคะอ่านได้ด้วยเหรออ่านได้สิเราแปลได้ด้วยเหรอเฮ้ยเราระดับไหนแล้วไหนคุณดีเจแนนลองทำให้ผมดูสักรอบเราทำด้วยกันไง Google Translate โอเคอันนี้มันมีไอเนี่ยเบิร์ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ Hi Inter Fan Hi Chinese Fan I am Cable นะค่ะเขาบอกว่าโทษนะจูตาอีเกอร์เผยปั้นเขาบอกว่าจุดมุ่งหมายหลักคือการสร้างมิตรภาพโอ้แปลดูแบบ Google แปลแบบ translate อันนี้บอกว่าตาเจียโตจูไหลเลอจูไหลเลอป่ะแปลว่าอะไรแปลว่าทุกคนออกมาออกมันน่าจะเล่าเรื่องพญานาคตอนนั้นแหละนะทุกคนออกมาหรือไม่ก็ตอนไฟดับทุกคนออกมาeverybody let's go ไฟดับเมื่อกี้นะฮะได้เลยโอเคอีกสักอัน55น่าจะเป็น55หัวเราะนะจูตาอีเกอร์อันนี้เหมือนคุ้นๆบ้างเหมือนอ่านไปแล้วป่ะเราฝืนหรือเปล่าตอนนี้ที่เราทำอยู่ฝืนไหม Can't understand it's all about companionship English please โอเคนะฮะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราได้เจอกับอุ้มแบมแน่นอนนะครับผมใช่แล้วนะคะแล้วก็ for our international fans if you want to understand the 5 stories of fan fictions you can visit our X at EFM station we have the translated version there that you can read and also get to understand all of thatนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครับผมขอบคุณด้วยนะครับอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกกับหนังปลาทอดกรอบครับค่ะเดี๋ยวเบรกหน้านะคะ EFM Fandom Live ได้เจอกับอุ้มแบมแน่นอนครับ EFM Fandom Liveร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบชิ้นใหญ่เต็มแม็กซ์รสกระแทกเต็มคำ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว มองหางานที่ใช่อยู่หรือ EFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวจะเช้าหรือค่ำไม่มีเหงาจัดเต็ม Variety Talk หลากหลายฟิลกับดีเจชื่อดังระดับประเทศแชร์ข่าวเช้าทันทุกกระแสแชร์ทุกข่าวใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรรู้ลึกทุกอาชีพกับแขกรับเชิญมืออาชีพอังคารคุมโปง X ไอคอนแห่งความหลอนพุททอล์กพุทโธคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องEFM Fandom Live แฟนฟิกชั่น Imagine ฟินไปให้สุด
Every Mood เพลงเพราะบาลานซ์ทุกเจนฟังได้ตลอดวัน Every Fun พื้นที่ของคนอารมณ์ดี Boost Energy ความบันเทิงทุกช่องทางที่ EFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว A-Time Enjoy with you on every channel เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมานานยังคะ 4-5 ปีที่แล้วค่ะค่ะเรื่องราวนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเองใช่ค่ะแล้วเป็นป่าช้าที่สกลไหมอะคุณดาชิไม่ค่ะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานตอนบนแถวอีสานเหนือถูกต้องไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะเหตุการณ์เป็นยังไงคะก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนที่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลหนึ่งในทางภาคอีสานตอนบนค่ะเพื่อนก็ด้วยความที่โรงพยาบาลนะคะเป็นโรงพยาบาลเล็กๆเวลาเกิด Talk of the Town อะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะเล่าถึงกันได้เร็วค่ะก็คือเป็นเรื่องของพยาบาลค่ะวันนั้นเขากำลังลงเวรตอนดึกทางตึกของโรงพยาบาลค่ะทางตึกที่เป็นหอผู้ป่วยอะไรแบบนี้ค่ะจะอยู่ติดฝั่งชุมชนแต่ที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ติดฝั่งป่าที่เป็นป่าช้าของหมู่บ้านเนาะด้วยความที่ความเชื่อของทางคนภาคอีสานนะคะเขาเชื่อว่าคนตายโหงเขาจะเอาไปฝังไว้ที่ป่าช้าแต่ถ้าตายดีก็เผาศพส่วนมากในป่าช้าก็เลยจะเป็นศพที่ตายโหงค่ะแล้ววันนั้นนะคะเขาก็ลงเวรดึกเขาก็เดินไปที่จอดรถที่อยู่ตรงบริเวณแถวป่าช้าเพราะมันจะเป็นโรงพยาบาลเล็กๆอะค่ะมันก็จะติดกับป่าติดกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขึ้นรถไปเขาก็เก็บของโน่นนี่นั่นเตรียมสตาร์ทรถพอกดสตาร์ทรถแล้วก็เปิดไฟรถปึ้งไฟรถฉายไปที่ป่าช้าค่ะแต่สิ่งที่เห็นน่ะมันเป็นขาร้อยคู่อะค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะขาอะไรนะเป็นขาคนนะคะเป็นร้อยคู่ขาคนร้อยคู่ลอยเต็มไปหมดเลยใช่ค่ะแบบเหมือนคนยืนกันเยอะๆแล้วไฟส่องไปแล้วเห็นแต่ขาแบบนี้ค่ะแวบแรกเขาเห็นแบบนั้นแล้วค่ะเขาไม่อยากเห็นอะไรไปมากกว่านี้แล้วเขาก็เลยปิดไฟแล้วเขาก็รีบถอยรถออกจากตรงนั้นเลยค่ะแล้วแบบประมาณว่าคนก็เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เวลาไปเอารถตอนกลางดึกอะไรค่ะก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเหมือนเป็นอีกชุมชนหนึ่งไปเลยที่ตรงนั้นมันก็คือป่านะคะแล้วก็แบบเป็นที่เรื่องลือกันมากเรื่องป่าช้าตรงนี้ก็เวลาใครไปเอารถอะไรเขาจะไม่เปิดไฟเขาจะไม่เปิดไฟหน้ารถเลยถ้าหน้ารถต้องหันไปทางนั้นเจอกันบ่อยเลยใช่ไหมใช่ค่ะฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีจากอังคารคุมโปงฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยอังคารคลุมโปง X I'm never coming back. I'm so over you. Baby, I'm over you. Yeah. I was young, was so in love. Was me and you against the world. Said you wouldn't stoop so low. Chasing after growing gold. Did you take me for a fool? It's obvious I'm better off without you. No. Every time you knock me down, I come back 10 times stronger. I got me, myself, and I know now that I'm sober. But you think I cry over you? Should've known that you were crazy right from the start. I'm so over you. I'm so much stronger right here without you. Baby, I'm over you. Yeah, it's a little too late. You made your bed. 'Cause once I'm gone, I'm never coming back. I'm so over you. Baby, I'm over you. Yeah. คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก FM 94 MHz สาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินเนาะ Real Meat Freeze Dry รสชาติใหม่ที่เหมียวหลง
EFM News EFM News EFM News EFMแต่เธอทำให้ตัวฉันได้พบโลกใบใหม่ได้เรียนรู้ความรักและความเข้าใจเมื่อเราได้รักใครที่เขาก็รักเราเธอมาเติมแต่งหัวใจให้ใจสมในวันที่สวยงามแต่เธอส่วนหนึ่งชีวิตฉันเธอคือลมหายใจจากนี้ไม่มีเธอไม่ได้ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่จากที่ไม่เคยมีใครจะทำให้ฉันนั้นเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรที่เธอมีให้กันเป็นสิ่งที่ในใจฉันค้นหามาแสนนานเธอเปลี่ยนแปลงความเหงาที่มีวันวานให้จางและหายไปด้วยรักที่เธอมีเธอมาเติมแต่งหัวใจให้ใจสมในวันที่สวยงามส่วนหนึ่งชีวิตฉันเธอคือลมหายใจจากนี้ไม่มีเธอไม่ได้ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่จากที่ไม่เคยมีใครจะทำให้ฉันนั้นเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรเธอคือลมหายใจจากนี้ไม่มีเธอไม่ได้ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่จากที่ไม่เคยมีใครจะทำให้ฉันนั้นเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรจะทำให้ฉันนั้นเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวกี่ตะวันที่ลับตากี่ราตรีที่ลับไปหนึ่งดวงใจฉันยังว่างเปล่าแต่นาทีที่มองตาเธอก็ทำให้รู้ว่านี่คือคนที่ฉันรอคอยเพราะเธอทำให้ความอ้างว้างสิ้นสุดลงและฉันคงจะใช้ชีวิตที่เหลือในทุกวินาทีเพื่อกุมมือกับเธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความ
เมื่อเธองอนอ่อนเวลาที่เธอโกรธจะเป็นคนขอโทษเธอก่อนจะเป็นคนซับน้ำตาจะเป็นคนที่สวมกอดในเวลาที่เธองอแงเพราะเธอทำให้ความอ้างว้างสิ้นสุดลงและฉันคงจะใช้ชีวิตที่เหลือในทุกวินาทีเพื่อกุมมือกับเธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบและแทนที่ด้วยคำว่าเราเธอเปลี่ยนทุกเรื่องราวที่นับจากนี้จะเปลี่ยนฟ้าและแสนงดงามคอยทุกนาทีแค่ฉันมีเธอไม่ว่าจะเป็นยังไงเราอย่าปล่อยมือกันไปก็พอเธอคือโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยคำว่ารักเธอคือโลกทั้งใบที่ทำให้ฉันได้เพียงพักหัวใจบนฟ้าและเธอทำให้ฉันรู้จักความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเธอเปลี่ยนโลกทั้งใบและแทนที่ด้วยคำว่าเราเธอเปลี่ยนทุกเรื่องราวที่นับจากนี้จะเปลี่ยนฟ้าและแสนงดงามคอยทุกนาทีแค่ฉันมีเธอไม่ว่าจะเป็นยังไงเราอย่าปล่อยมือกันไปก็พอ EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินโนะเรียวมีทฟรีสดรายอร่อยพอดีคำกับมินิคิวฟรีสดรายจากเนื้อสัตว์แท้ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน ท้องฟ้าก็ยังสดใสเสมอ สวัสดีค่ะ อุ้มอิสยาค่ะ แบมสราลีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ดและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบ กลับมากับ EFM Fandom Live นะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้อนรับสองสาวนะคะ ที่เอาความสวยมาที่สตูของเรานะคะ อุ้มแบมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมปกติฟังวิทยุไหม ฟังบ้าง ฟังบ้างใช่ไหมเคยมาแบบสตูอะไรอย่างงี้ไหมหมายถึงว่าแบบสตูจัดวิทยุอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่เคยเลยมาเมื่อนานมาแล้วค่ะตั้งแต่แบบนู่นตั้งแต่หนังฉลาดเกมโกงเลยค่ะที่แบบโปรโมทนานมาก ก็นานเนาะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆหน่อยตอนนี้มีแฟนๆดูเราอยู่ทางไลฟ์ด้วยแล้วก็ใต้ตึกแกรมมี่มันจะมีจอใหญ่ๆน้องเห็นไหมเราไลฟ์อยู่ด้วยทักทายแฟนๆหน่อยค่ะฮัลโหลค่ะทุกคนสวัสดีค่ะก็วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะคะใช่ ก็ดีใจที่ได้มาที่ EFM แล้วก็ดีใจที่แบบว่าได้มาพูดคุยกับทุกคนผ่านทางไลฟ์ของ EFM ด้วยค่ะค่ะเอาล่ะเนื่องจากธีมของเราเป็นแฟนฟิกชันนะคะมีแฟนๆเขาเขียนแฟนฟิกมาให้คุณประมาณ100 กว่าเรื่องแต่เนี่ยพี่ๆเขาเลือกมา5 เรื่องเดี๋ยวมอบให้น้องไปอ่านที่บ้านก่อน ขอบคุณค่ะปกติอ่านแฟนฟิกกันไหมคะยังไม่เคยเห็นบ้างเห็นผ่านๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบยังไม่เคยแบบว่าอ่านแบบเต็มๆค่ะเนี่ยเดี๋ยวได้ลองอ่านคือเป็นเรื่องที่แต่งเบสจากทั้งสองคนเลยมีหลากหลายพญานาคเลยก็มาครับผมล่าสุดอ่านเรื่องที่3ไฟดับในห้องเลยนะเมื่อกี้ ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนอะไรนะเป็นหนังจีนนะแล้วก็มีอาถรรพ์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไปอ่านมาไฟดับเลยเป็นคำสาปสวรรค์ต้องห้ามรักกันครับผมระวังไว้ด้วยนะฮะเรื่องที่3นะถ้าอ่านที่บ้านระวังไฟดับเหมือนกันนะอ่านได้ฟังหน่อยก็ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาดูไลฟ์ก็จะเห็นออร่าความสวยของทั้งสองคนอยากรู้เลยว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างขอแบบคนละ2 ข้อที่ทำให้สวยได้ขนาดนี้
เปิดไฟใหญ่ๆเลยค่ะ เข้ามาเยอะ แต่มันก็อยู่ข้างพี่นะตัวหนึ่งแล้วนะ เล่นค่ะก็จริงๆจริง ๆ ก็คงทั่วไปเหมือนที่ทุกคนทำกันเลยค่ะแบบอย่างแบบอาจจะแบบนอนเยอะๆค่ะนอนสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ขยันทาครีมค่ะนอนเยอะๆกับขยันทาครีมสำหรับอุ้มล่ะคะของอุ้มก็เป็นการทำความสะอาดผิวหมายถึงว่าเราจะต้องแบบว่าอย่างอุ้มแบบแต่งหน้าแทบทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่า cleansing หน้าดีๆแล้วก็ความสม่ำเสมอในการที่แบบทาครีมบำรุงหน้าอะไรเงี้ยคือเราซื้อครีมมาไม่ใช่แบบวีคนึงทา2 วันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทาสม่ำเสมออะไรก็คือซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบอะไรใครเขาว่าดีก็ซื้อมาแต่วางเอาไว้ก็ไม่เป็นผลเนาะใช่ค่ะอันนี้คำถามส่วนตัวใช่ไหมคุณถามอันนี้ส่วนตัวไม่ผมนั่งหาเนี่ยมันมีหรือเปล่าเนี่ยฉันอยากรู้ส่วนตัวฉันจะสวยเหมือนเขาบ้างเนาะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตคู่เนาะก็เลยอยากถามทั้งอุ้มและแบมเลยว่าสำหรับคุณ2 คนคู่ชีวิตที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างตอบทีละคนได้เลยค่ะคู่ชีวิตที่ดีสำหรับอุ้มจะต้องเป็นเหมือนพื้นที่สบายใจให้กันและกันคือเราสามารถแบบแชร์มุมมองต่างๆซึ่งกันและกันได้แล้วก็แบบว่าไม่มีเหมือนแบบไม่มีอคติไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอีโก้ต่อกันค่ะแบมล่ะคะก็ผมว่าคู่ที่ดีควรจะเป็นคู่ที่ supportive อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนับสนุนทุกอย่างที่เราเป็นแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพากันไปทางที่ดีเนี่ยค่ะก็เหมือนกับไออุ่นกับพาฟัดเลยโอเคแล้วถ้าสมมติให้เลือก1คุณสมบัติถ้าสมมติคู่ของเราในอนาคต1คุณสมบัติที่เรารู้สึกว่าถ้ามีแล้วมันจะโอเคมากๆมันจะดีมากๆมันจะแบบเป็น green flag อันใหญ่ๆเลยของเราคืออะไรgreen flag ก็ถ้าสำหรับแบบนั้นก็รู้สึกว่าถ้าให้เลือกได้1 ข้อก็คงเป็นความแบบopen minded อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเป็นคนที่มี growth mindset อะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบพอเขาเป็นอย่างนั้นมันก็จะสามารถคุยกันได้แล้วก็แบบค่อยๆที่จะเหมือนพากันไปทางที่ดีคือไม่มีกำแพงกั้นตั้งแต่แรกโอเคพี่อุ้มฮะคิดไว้ว่า growth mindset เหมือนกัน คือชอบคนที่แบบว่าเราสามารถแบบคุยได้โดยที่เขาเองก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้แบบสิ่งใหม่ๆสำหรับแบบการที่แบบไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือพาร์ทเนอร์หรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามีคำถามเล่นๆเป็นคำถามแบบเป็นเซตคำถามมาให้อุ้มแบมตอบกันเล่นๆนะคะชื่อว่าเซตคำถามถ้าฉันเป็นเธอข้อแรกถามอุ้มว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วกลายเป็นแบมสิ่งที่อยากลองทำที่สุดถ้าเป็นแบมคืออะไร สิ่งที่อยากทำที่สุดก่อนหน้านี้ก็เคยตอบไปว่าอยากพาแบมไปนวดใช่ไหมเพราะเขาเป็นคนแบบไม่ชอบอยู่จริงเหรอใช่อันนี้กดได้ฮะใช่กดได้แต่ครั้งนี้อุ้มจะลองใช้ energy แบบแบมคือเขาเป็นambivert คือเขาเป็นแบบตรงเกือบตรงกลางระหว่าง introvert กับ extrovert แล้วในแบบใน1 วีคที่เราทำงานกับทุกวันในวันว่างเขาในวันทำงานด้วยซ้ำตอนนั้นมีเลิกงานแล้วเขาก็ยังไปวิ่งที่สวนลุมเต้นแอโรบิกที่สวนลุมโดยที่หน้าผมยังเต็มอยู่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองใช้ energy แบบเขาทำไมแล้ว energy แบบอุ้มเป็นยังไงถ้าเลิกงานอุ้มก็คงกลับบ้านอุ้มจะไม่ไปเต้นแอโรบิกด้วยหน้าผมที่เต็มขนาดนั้นที่สุดแล้วอยากรู้ว่าทำไมต้องรอให้มาเป็นบำก่อนทำไมไม่ทำตอนที่เป็นตัวเองเลยก็ทันนะตอนนี้ energy ตัวเองมันยังไม่สามารถทำได้แต่ถ้าสมมติว่าได้พรพิเศษจากที่ถามก็เลยจะอยากลองดูใช่ไหมโอเคเรื่องของ energy เนาะเราอยากได้แบบ energy แบบนี้บ้างโอเคแล้วถ้าพี่แบมถ้าสามารถเป็นพี่อุ้มได้1 วันจะลองแต่งตัวยังไงสไตล์ไหนเพราะอะไรถ้าสมมติวันนี้ตื่นมาเป็นอุ้มเราอยากจะแต่งตัวสไตล์ไหนที่ไม่ใช่สไตล์ของอุ้มผมอยากแต่งคอสเพลย์แบบสนุกเป็นตัวการ์ตูนในแบบแอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรู้สึกว่าแบบพี่อุ้มเป็นคนแบบตากลมๆคือเวลาแบบเท่ามาแต่งแล้วมันน่าจะน่ารักดีอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าต้องเลือกสัก1 ตัวจะคอสพี่อุ้มเป็นอะไรโคนันโดเรมอนโคนันก็ทักโคนันกำลังจะตอบเลยค่ะเป็น
นิโคลโรบินแล้วกันใน One Piece คืออะไรอ่ะขอพี่เบิร์ดเซิร์ชให้หน่อยได้ไหม นิโคลโรบินภาพประกอบอะไรนะฮะวันพีชนะฮะ นิโคลโรบินนะคะดิฉันรู้จักแต่นิโคลเทริโอนะคะแบบคู่หนึ่งแล้ว คือเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมากแล้วก็แบบเซ็กซี่แล้วคือแบบมันเคยมีแบบวันนึงที่พี่อุ้มทำผมแบบปาดข้างหน้าอย่างเงี้ยเหมือนนิโคลเลยเฮ้ยก็ดูน่าจะแบบตาโตๆแล้วก็แบบสีผิวอะไรเงี้ยค่ะคือคล้ายๆพี่อุ้มเลยแล้วเขาชอบใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้าๆแบบนี้ค่ะมีโอกาสไหมพี่อุ้มฮาโลวีนนี้เดี๋ยวลองเก็บไปลิสต์ไว้ครับผมชื่ออะไรนะขออีกรอบนึงนิโคลโรบินโอเคนิโคลโรบินคำถามต่อไปค่ะถามพี่อุ้มถ้าพี่อุ้มเป็นพี่แบมอยู่แล้วอยู่ๆมีแฟนคลับวิ่งมาหาจะเนียนเป็นพี่แบมต่อไหมหรือว่าคุณคิดว่าคุณจะถูกแฟนคลับจับโป๊ะแน่นอนน่าจะจับโป๊ะได้ตั้งแต่5วินาทีแรกเพราะอะไรคะเพราะว่าอุ้มซุ่มซ่ามเขาไม่ซุ่มซ่ามค่ะอุ้มอาจจะแบบเจอแฟนคลับแล้วแบบตกใจแล้วก็แบบว่าสะดุดเลยไม่สามารถเนียนต่อไปได้โอ้แต่จะพยายามให้เนียนโอเคคำถามสุดท้ายถามพี่แบมครับถ้าสมมติกลายเป็นอุ้มแล้วแบมจะพูดให้กำลังใจอุ้มหน้ากระจกว่าอะไรให้กำลังใจพี่อุ้มหน้ากระจกว่าโอ้และซาวกับพ่อถีบให้โอกาสกดอีก1 รอบเป็นซาวที่ open minded มากจบค่ะให้กำลังใจพี่อุ้มว่าพี่อุ้มเป็นคนเก่งแล้วแหละแบบในทุกๆอย่างที่ทำมันดีแล้วก็มันก็กำลังจะแบบหมายถึงว่าทางที่เขาเลือกเนี่ยกำลังจะส่งผลหมายถึงว่าทุกอย่างที่เขาทำกำลังจะส่งผลแล้วก็ให้ทำต่อไปค่ะอันนี้กดถูกนะอันนี้กดถูกนะมันมีเขียนไว้ไหมฮะมีค่ะโอเคเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจเลือกแล้วเมื่อกี้โอเคคราวนี้พูดถึงซีรีส์บ้างที่รู้มาว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เหมือนแบบไปแคสอย่างเงี้ยคุณแคสสลับบทกันด้วยซ้ำถูกป่ะใช่แล้วว่าไปมาก็เอาสลับไปสลับมาก็คือได้เป็นแบบแคสนี้ลงล็อกคิดว่ามันเป็นเดสตินีไหมคิดว่าเป็นเดสตินีด้วยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรากำหนดเองด้วยเฮ้ยยังไงอ่ะ น่าสนใจคือมันเป็นเดสตินีครึ่งหนึ่งเรากำหนดเองครึ่งหนึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะคือแบมมีหลายช้อยส์เขาเป็นแบบว่าจะไปเรียนต่อหรือว่าจะไปเล่นอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วเราก็เหมือนแบบไปถามเขาโปรเจกต์นี้พอดีค่ะแล้วตอนที่ไปตอนแรกคืออุ้มยังไม่ได้เขายังไม่ได้ฟิกซ์ว่าอุ้มจะเล่นเป็นแบบไออุ่นหรือพาฝันแล้วก็แบบว่าเหมือนเขาก็ถามว่าอยากให้คนที่เราอยู่ด้วยเราสบายใจเลยนึกถึงเขาแล้วก็ให้เขามาลองแคสดูค่ะซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้รับปากด้วยนะว่าจะเล่นให้ไหมต่อให้แคสได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบนะแคสตอนแรกเหมือนทีมก็ยังรู้สึกว่าเพราะว่าแบบมาแคสเป็นไออุ่นก่อนแล้วอุ้มเป็นพาฝันทีมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เคมีที่แบบเขาต้องการยังไม่ใช่คาแรคเตอร์ที่เขาแบบอยากได้ทีนี้มันก็ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็ยังแคสต่อแล้วอุ้มก็บอกว่าขอให้แบบลองแคสอีกรอบได้ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเขามันดีมันสบายใจแล้วคุณไปขอเลยเหรอก็ถามทีมค่ะว่าแบบเป็นไปได้ไหมถ้าให้เขาลองมาแคสอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ระบุว่าอุ้มจะเป็นใครอยู่ดีอุ้มเลยบอกว่างั้นลองสลับบทให้ได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็เลยลองมาแคสแล้วเขาก็โอเคทุกคนก็โอเคค่ะแต่พี่แนนแอบรู้สึกว่ามันเป็นแบบเดสตินีเหมือนกันนะถ้าแบมไม่ได้กลับมาแคสอีกรอบอ่ะมันก็อาจจะเป็นคนอื่นเนาะใช่ค่ะคราวนี้เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นจากการที่คุณแบบเปิดมาคือคุณแต่งงานกันแล้วคุณเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ดำเนินไปแต่ว่าเรื่องที่มันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงก็คือไอซีนที่แบบทำไมไม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากอะไรเงี้ยตอนเราอ่านบทครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกเอียงคอไหมว่าแบบก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวเหรอวะอะไรเงี้ยหรือเราเก็ตเลยเข้าใจเขาเลยคือตอนอ่านบทเหมือนทางทีมเขาอธิบายด้วยว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนโอเคก็เข้าใจได้เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่เป็นแบ็คกราวด์อีกที่ไม่ได้เล่าในซีรีส์ด้วยว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่เขาลืมแบบเหมือนกับที่ไออุ่นเขาลืมไปมันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ยากคือจะทำยังไงให้เล่นออกมาแล้วคนดูเข้าใจด้วย
ว่าแบบมันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะอะไรเงี้ยมันมีถั่วงอกด้วยมีถั่วงอกด้วยแล้วมันก็มีลูกชิ้นด้วยใหญ่ๆแล้วเส้นเขาก็ธุรกิจคือมันมีแบ็คกราวด์มาก่อนมันคือถึงแม้ว่าโอเคในซีรีส์มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่ว่ามันเล็กๆสะสมมาเรื่อยๆจนบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าโอเคคุณก็เป็นแบบนี้แหละคุณก็เป็นคนที่ไม่ใส่ใจอะไรแบบนี้แหละอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นแล้วถ้าเป็นอุ้มแบมในชีวิตจริงเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะดีลยังไงถ้าสมมติว่าอีกฝั่งเขาลืมในสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆมันไม่น่าจะลืมเนี่ยผมพูดเลยพูดเลยว่าแบบทำไมอ่ะก็คือเป็นเหมือนในเรื่องเลยปะก็คือพูดเลยคือพาฝันเขาเหมือนในเรื่องเขาไม่ค่อยพูดเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เขาแบบทำงานหนักกันทั้งคู่แล้วเลยไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะแล้วพาฝันเขาจะพยายามแบบไม่เป็นไรไปก่อนแล้วก็เก็บไว้จนมันระเบิดออกมาเนี่ยค่ะแต่ผมจะไม่รอให้ถึงวันนั้นแน่นอนถ้าเกิดพูดเลยจะพูดเลยใช่ค่ะให้มันเป็นแบบเคลียร์กันเรื่องเล็กๆไปเรื่อยๆดีกว่าให้แบบสะสมไว้ค่ะอุ้มอะเป็นคนพูดเลยเหมือนกันค่ะก็ไม่เป็นคนไม่รอให้ปัญหามันกลายเป็นแบบปัญหาใหญ่อะคือถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้วเรารู้สึกมันไม่โอเคแบบสิ่งนั้นมันเริ่มกระทบกับใจเรารู้สึกว่ามันกระทบกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็จะรีบพูดเลยก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายแล้วเราจะหงุดหงิดไปมากกว่านี้เรื่องนี้ใช้เวลาถ่ายนานไหมคะไม่นานค่ะเดือนครึ่งไหมอุ้ยเร็วมากเลยนะเกือบ2 เดือนทั้งหมดแต่ว่าก็ถือว่าเร็วมากเลยนะเร็วมากค่ะถ่ายแบบอัดแบบว่าสุดๆค่ะแต่เราแบบเราต้องทำความเข้าใจตัวละครด้วยแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจแบบชีวิตคู่ด้วยป่ะใช่ค่ะทำยังไงทำหลายอย่างเลยเช่นอะไรบ้างอยากรู้คือตอนแรกคือเราก็สนิทกันอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เพียงพอกับการที่เราต้องมาแบบเล่นโปรเจกต์นี้ด้วยกันเพราะว่าตัวละครเขาเป็นคู่ที่คบกันมาแบบ 7-8 ปีแล้วรักกันมากใช่เราก็เลยต้องรู้จังหวะของกันและกันก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจตัวละครของเราด้วยทำความเข้าใจตัวละครของเขาด้วยเหมือนแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆระหว่างที่เวิร์กช็อปแต่ว่าโชคดีที่ทีมเขาก็ให้เวลากับตรงนี้แล้วเราตอนนั้นมันก็ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำก็มีเวลาประมาณเราก็เลยแบบมีเวลาที่จะเรียนรู้กันและกันกับตัวละครด้วยค่ะในกองบรรยากาศเป็นไงบ้างคะเงียบขรึมหรือว่าสนุกสนานหรือมีอะไรสนุกมาเล่าให้ฟังไหมเป็นช่วงเวลา เป็นช่วงเวลาหมายถึงว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เงียบขรึมช่วงเวลาที่ทุกคนเร่งรีบใช่เงียบขรึมนี่เป็นช่วงไหนช่วงเช้าหรอส่วนใหญ่เหมือนแบบช่วงกลางๆว่าช่วงบ่ายๆไปจนถึงเย็นที่แบบว่าทุกคนอยากจะรีบถ่ายเสร็จทุกคนก็เลยไม่คุยกันอะไรเงี้ยแบบกินข้าวเที่ยงเสร็จมันจะมีช่วงนึงที่แบบก็ง่วงๆโดนแอร์เย็นๆหน่อยแล้วช่วงดีดเป็นช่วงไหนช่วงดีดคือก่อนเลิกกองซีนท้ายๆแล้วซีนท้ายๆก่อนแล้วทุกคนจะแบบแบบยังไม่อยากกลับเลยอยากถ่ายต่อเลยง่วงมาทั้งวันพอซีนสุดท้ายแบบอยากถ่ายต่อแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์ใน1 วันมันก็จะมีหลากหลายอารมณ์อย่างเงี้ยเนาะใช่ค่ะแล้วคุณเคยชวนเขาไปไหมคุณแบมที่คุณสวนลุมเขาบอกว่าทำงานเสร็จแล้วไปสวนลุมไปทุกที่ค่ะแล้วเขาว่าไงเขาจะมีเหตุผลดีๆเสมอเช่นถ้าเป็นกิจกรรมทางน้ำเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ชอบเปียกหรือแบบถ้าเป็นแบบแอโรบิกกิจกรรมกลางแจ้งเขาก็จะแบบแอโรบิกคนเยอะถ้ามีเป็นอินโทรเวิร์ตด้วยแอโรบิกคนเยอะเขาจะมีเหตุผลดีๆเสมอก็คือเราก็จะโอเคยอมก็ได้อย่างเงี้ยนะจริงอุ้มชอบทำอะไรจริงๆถ้าไปแบบคลาสอะไรพิลาทิสได้คลาสได้ออกกำลังกายที่มันเป็นแบบในคลาสได้อินดอร์ใช่ค่ะแต่ถ้าต้องเจอคนเยอะๆต้องเปียกต้องร้อนอาจจะเป็นช่วงหมายถึงว่าถ้าช่วงที่แบบว่าเราทำงานเยอะๆเจอคนเยอะๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ทำสิ่งนั้นยังไม่ได้ทำกิจกรรมที่คนเยอะไปอีกคนไม่เยอะขึ้นไปแค่อะไรนะโดดร่มเฮ้ยน่าสนใจขอเหตุผลสิทำไมจะไม่ไปบอกเขาไปเลยมันไปที่ไหนก็ขับรถไปสัก2 ชั่วโมงในอยู่ใน2 ชั่วโมงโอเคไว้ว่ากันแปลว่าคืออุ้มน่าจะเป็น introvert เลยปะถ้า introvert แต่ว่าแบมยังเป็น ambivert แต่อุ้มนี่ intro เลยเป็น introvert ที่เข้าสังคมได้ค่ะจริงๆแล้วหมายถึงว่าเราไม่ได้ชอบแบบกิจกรรมที่มันจะต้องพบปะคนเยอะๆขนาดนั้นแต่ถ้าต้องมีเหตุไปก็ไปได้ไปได้หมดจอยได้เดี๋ยวสร้างเหตุให้ไปแต่เป็นคนที่แบบชัดเจนกับตัวเองว่าแบบชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไรอยากทำหรือไม่อยากทำเป็นคนชัดเจนตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นกับงานด้วยปะกับงานไม่ส่วนใหญ่ถ้ากับงานเราจะ
ถ้าส่วนใหญ่มันอาจจะด้วยเป็นสิ่งที่เรามีแพชชั่นอยู่แล้วแบบ passionate กับมันก็เลยแบบรู้สึกว่าสิ่งนี้อยากลองสิ่งนี้อยากลองไปหมดค่ะคราวนี้พอแบบซีรีส์พูดถึงเรื่องชีวิตคู่เรื่องความสัมพันธ์มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากในเรื่องนี้ไหมว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้งั้นเราไม่ทำดีกว่าแล้วก็เอามาอัดแอปใช้กับชีวิตเราถ้าทำแบบนี้แล้วออกมาในซีรีส์ใช่ไหมคะใช่หรือไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้อาจจะแบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้หรือการกระทำแบบนี้มันอาจจะส่งผลทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดก็ได้อะไรเงี้ยอะไรก็ได้เลยที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้อย่างถ้าเป็นของแบบนะก็คือซีนที่เขาไม่คุยกันเนี่ยแหละค่ะจนมาถึงเหตุการณ์ก๋วยเตี๋ยวว่าแบบแบบการเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พยายามจะคิดไปเองว่ามันไม่เป็นไรหรือคิดไปเองว่าแบบเขาน่าจะเข้าใจเราหรือเราน่าจะเข้าใจเขาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอะไรแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในทุกๆความสัมพันธ์เลยเนี่ยค่ะมีอะไรก็ควรจะคุยกันหรือถามกันพูดกันตรงๆดีกว่าก็สำหรับคือมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบสาเหตุหลักที่ทำให้เขาทะเลาะกันนั่นแหละก็รู้สึกเหมือนกันว่าสิ่งที่ทำให้เรียนรู้เลยคือการที่เราคิดไปเองว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเขาแล้วก็ไม่ได้คุยกันเราคิดว่าสิ่งเนี้ยแบบทำต่อไปโดยที่เราแบบไม่ได้สังเกตว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเขารู้สึกยังไงหรืออะไรยังไงแล้วพอมันไม่ได้คุยกันมันก็จะเกิดปัญหาบานปลายก็คือเป็นการต้องแบบสื่อสารกันคือเหมือนทั้งสองคนก็ตอบแบบไปในทางเดียวกันก็คือถ้าสมมติในความสัมพันธ์น่ะถ้าไม่คุยกันหรือว่าแบบสื่อสารกันไม่ดีพอมันก็อาจจะทำให้เรื่องเล็กๆมันก็ไปจบที่เป็นเรื่องใหญ่ๆได้เหมือนกันใช่ค่ะโอเคมีแฟนๆเขามาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างฟีดแบ็กจริงๆแบบอินเตอร์แฟนเยอะเหมือนกันนะแบบคู่เราเยอะค่ะก็แบบตั้งแต่ซีรีส์ออนก็มีอินเตอร์แฟนแบบเข้ามาซัพพอร์ตเยอะมากค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกคนน่ารักมากๆส่วนใหญ่เขาก็จะแบบพูดถึงแบบซีนเล็กๆน้อยๆที่ในซีรีส์เรื่องนี้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบตอนที่เขาสองคนแบบผัดกันป่วยผัดกันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทุกคนก็จะแบบเฮ้ยเนี่ยแหละเพราะว่าเราแบบเหมือนเข้าใจกันแบบตอนที่เป็นประจำเดือนสลับกันเป็นใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราเลยเข้าใจว่ามันต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพวกเล็กๆน้อยๆดีเทลพวกเนี้ยที่ส่วนใหญ่คนดูเขาจะชอบกันค่ะคราวนี้ถามถึงงานวันที่12มิถุนายนเป็นfinal episode ใช่ไหมคะมีอะไรพิเศษให้เราได้ติดตามกันบ้างสำหรับงานมีแน่นอนค่ะมันเป็นสปอยหน่อยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทุกคนจะได้มาเจอไออุ่นกับพาฝันก่อนที่ตัวละครเนี่ยจะถูกส่งคืนจอไปก็อยากให้ทุกคนมาเจอเยอะๆแล้วก็จริงๆเดือนหน้าเป็น Pride Month ด้วยเราก็จัดธีมเป็น Pride Month ค่ะก็คิดว่าแบบมันจะเป็น Final EP ที่สนุกมากๆเป็น Safe Space ของทุกคนที่ทุกคนจะสามารถแบบว่าแต่งตัวหรือเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยค่ะยิ้มไหมหรือร้องไห้หรือเศร้าหรือแบบเครียดตั้งใจจะให้ทุกคนยิ้มและมีความสุขที่สุดนี่คือจุดประสงค์ของเราค่ะลองแต่งตัวเป็นอะไรนะมิเชลอะไรนะนิโคมิเชลมาจากไหนเนี่ยเราแต่งตัวเป็นนิโคดูจะทำให้คนยิ้มได้ต้องไปถามทีมสไตลิสต์แล้วว่าเขาหาทันหรือเปล่าโอเคหล่อแล้วในงานคือยังไงหมายถึงว่าเราก็ไปดู Final EP ด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็มีกิจกรรมที่แบบว่าจะให้แฟนๆแบบได้เล่นกันด้วยใช่เขาจะมีแบบมีนั่งคุยกันมีเล่นเกมแล้วก็จะมี Special Show นิดหน่อยค่ะที่หล่อ Special Show เนี่ยมันยังไงที่เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนคู่ไหมคู่หรือเดียวคู่ละกันเนาะเพราะว่ามันเป็นการส่งตัวละครได้เลยแล้วก็ถามถึงแฟนมีตในอนาคตจะมีอะไรยังไงในประเทศไหนเราติดตามไหมคะค่ะเร็วๆนี้ก็จะมีแฟนมีตที่มาเก๊าค่ะตอนสิ้นเดือนจูนสิ้นเดือนหน้าค่ะก็ขายบัตรหรือยังขายบัตรแล้วทุกคนใครที่อยากมาเจอเรานะคะหรือว่าไปเที่ยวมาเก๊ากันนะคะก็มาเจอกันได้ก็จะมีโชว์ที่เราทำเฉพาะให้มาเก๊าเหมือนกันค่ะน้องพี่นายสังเกตว่าน้องแบมเขาชอบหันมายิ้มหวานเวลาคุณพูดน้องอุ้มเนี่ยเขาชอบทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้าเหมือนแบบโกรธไม่ลงคุณเคยโกรธเขาไหมยังค่ะยังไม่เคยโกรธยังไม่เคยงอนกันเคยไหมไม่เคยค่ะจริงหรือเปล่าวิเคราะห์ก่อนยังไม่เคยใช่เพราะจริง
เพราะว่าเราคุยกันตลอด ใช่ แบบมีอะไรก็คุยเลยถ้าอันนี้แบบเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่พูดแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่โอเคหรือเราจะไม่โอเคอย่างเงี้ยก็คุยเลยค่ะ ก็พูดเลยเหมือนที่คุณบอกว่าคุณได้เรียนรู้จากซีรีส์เรื่องนี้เนาะ ครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ยินดีครับพี่แนน ชื่อเกมว่าภารกิจรักฝ่าอุปสรรคหัวใจอุ้ยตายแล้วชื่อเกมอ่ะนี่คุณเป็นหนึ่งคนในเขียนแฟนฟิคชั่นหรือเปล่าทีมงานของเราเนี่ยทำไมชื่อเกมคุณเดือบดู เดี๋ย แฟ วน เรา ฟิคชั่น มี อย่างนี้ บททดสอบภารกิจรักมาให้คุณ2คนนะ อ่าฮะ ซึ่งวิชาแรกนะคะ วิชาภารกิจแรก เรียกว่าวิชาคนรัก101เราจะมีชุดคำถาม เกี่ยวกับอุปสรรครักมา2ชุดให้คุณสลับกันถามสลับกันตอบ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเลือกก่อนเลยว่า คุณเลือกวิชาคนรัก101ชุดที่1หรือชุดที่2ใครจะเลือกชุดที่1ใครจะเลือกชุดที่2อันนี้ชุดที่1อีกชุดที่2ชุดที่2เลย โอเค โอเค เริ่มจากน้องอุ้มถามน้องแบมก่อนอุ้มถามแบม6 ข้อถามตามนั้นได้เลยครับ เรียงไปเลยนะคะ ใช่ ต้องอ่านตามนี้ด้วยใช่ไหมคะ ตามนี้เลยครับเป๊ะ โอเค ถ้าเขาลืมวันเกิดเบบจะโกรธเขาไหมโกรธเอ้า ก็ได้อ่ะ โกรธสิ แล้วต้องง้อยังไงอ่ะ ปีนึงมีครั้งเดียว ต้องง้อยังไง ใช่เราต้องง้อยังไงถ้าลืมอ้าวนี่เป็นคำถามเหรอ อันนี้ชาวบ้าน8อยากรู้ไหม ขอมีส่วนร่วมอยาก ต้อง ใส่ ง้อ ใจ ยังไงก็ต้องเมคอัพหมายถึงว่าก็ต้องพาไปทำอย่างอื่นหรือวันอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อโอเคงั้นก็เป็นการง้อที่แบบว่าง่ายอยู่ใช่ก็ต้องทดแทนวันนั้นให้มากกว่าเดิมของขวัญก็ต้องมี2 ชิ้นดินเนอร์ก็ต้องมี2 รอบให้มันสะสมเนาะ ใช่ ที่ลืม โอเค โอเค ข้อ2ค่ะต่อเลย จะไม่ลืม จำไว้ ข้อที่2แล้วถ้ามีคนมาจีบเขาที่รักจะทำยังไงคะ คนนั้นจะต้องข้ามศพไปก่อนเป็นสายโหดมาก โอเค เขาน่าจะไม่กล้าแล้วเรื่องนี้เขาน่าจะวิ่งหนีไปเลยแล้วถ้าเขาต้องไปทำงานต่างประเทศ1 เดือน ตัวจะทำยังไงคะ ประเทศไหนคะ จะได้ตามไปไงคะ จะได้รู้ว่าใกล้ไทยใช่ไหม อยู่ในโซนแบบเอเชีย ตามไหมตามแล้วถ้ายุโรปตาม ก็คือไม่ว่าจะตอบอะไรก็ตามหมดอะถ้ามันบินไปได้ก็ตามหมดอะ ใช่ค่ะโอเคก็เป็นสิ่งที่ดีจะได้ไม่ห่างกันเลย แล้วตามไปแล้วอยู่นานไหมล่ะหรือว่าไปเช้าเย็นกลับ ก็เท่าที่ไปได้ค่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติเคลียร์งานได้3 วันก็ไป3 วันอะไรอย่างเงี้ยว้าวก็เลยไปเที่ยวด้วยไงไปยุโรป3 วันก็ทำได้บิน1 วันไปกลับอีก2 วันก็ได้อยู่ด้วยกันมันก็ทุ่มทุนนะเป็นแบบว่าเจ้าบุญทุ่มนะจองตั๋วให้ด้วยค่ะถ้าเขาเริ่มงอนเบบจะรู้ไหมว่าเขากำลังงอนอยู่รู้คือน่าจะอะไรพัฒนาดีรู้เลยรู้ค่ะ คนที่อยู่ด้วยกันแบบเยอะๆอะเหมือนแบบบางทีไม่ต้องพูดอะไรมันก็รู้ได้ผ่านแบบเขาเรียกว่าอะไร vibration อะแรงสั่นสะเทือนไม่เหมือนเดิมเลยอะค่ะแต่เขายังไม่เคยงอนกันนี่ อันนี้แปลก ยังไม่เคยงอนกันนี่ใช่ป่ะยังไม่เคยแต่ถ้าคุยกันก่อนถ้างอนปุ๊บก็จะรู้ไม่แต่มันก็จะมีวันที่แบบเฮ้ยคนนึงแบบไม่โอเคบางเรื่องหรือว่าวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายรู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบถ้าเขาไม่ต้องพูดเราก็สามารถเซนส์ได้อะไรเงี้ยค่ะหมดยังฮะ ข้อที่5ค่ะถ้าพรุ่งนี้เขาหยุดงานที่รักจะพาเขาไปไหนให้เราแฮปปี้ที่สุดแอโรบิกสวนลุมเน้นคำว่าแฮปปี้เน้นคำว่าเราถ้าไม่มีคำว่าเราอะสนุกเลยคาเฟ่แล้วกันทำไมถึงเป็นคาเฟ่อะคะเขาชอบไปคาเฟ่ค่ะเอาจะไปไหนอะแต่ไม่ใช่อยากไปไหนอะอยากไปปั้นโอเคไปปั้นหม้อไปปั้นหม้อค่ะอยากได้กระถางต้นไม้พอดีเลยบ้านใหญ่มากอันนั้นอาจจะต้องไปแบบว่าอะไรนะลาดบุรีโอ้มังกรไหมฝั่งนู้นมากกว่าเนาะข้อสุดท้ายแล้วถ้าเขาแก่ขึ้นมาที่รักจะดูแลแบบนี้ไหมคะแบบนี้เหรอคะแบบนี้เหมือนเดิม
ดีกว่านี้ไหมคะ เดี๋ยวจะมีรถเข็นให้มีอุปกรณ์ เราเข็นให้ไหมคะมันเข็นตัวเองได้แล้วกว่าจะแก่ แต่จริงไม่ใช่รถเข็นแบบอันนี้นะเป็นรถเข็นซูเปอร์เราเป็นแบบอุ้มลงไหน แล้วก็เข็นเดียว พาไปช้อปปิ้งพาไปเที่ยวไปปั้นหม้อไปอะไรโดดร่ม ราชบุรีจะไม่แก่หมดยังหมดแล้วนี่ไปถามพี่อุ้มบ้างโอเคตาแบบถ้าเขานอนฝันร้ายละเมอตอนกลางคืนที่รักจะทำยังไงคะจะค่อยๆปลุกขึ้นมาค่ะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเขาอยู่ตรงนี้แล้วถ้าแบบเผลอแบบต่อยเหรอ ก็ปลุกขึ้นมาอยู่ดีแล้วบอกว่าใจเย็นๆนะมันไม่มีอะไรคนที่เธอต่อยคือเราเองโอเคข้อต่อไปถ้าเขามัวแต่ทำงานไม่ค่อยได้ไปไหนที่รักกับที่รักจะเข้าใจได้ไหมคะไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เราทำงานด้วยกันทุกที่ค่ะมีเหตุผลได้กันไปด้วยกันให้ครบทุกที่เลยนะ เข้าใจดีกว่า เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วไม่เป็นไรนะเราโอเคเขาแยกแยะได้โอเคเขาเครียดอยากเลี้ยงสัตว์สัก1 ตัวที่รักจะแนะนำอะไรดีคะปลาไหมคะทำไมอะคะปลาเขาดูแลง่ายแล้วแบบว่าเขาแบบดูแลตัวเองได้ปลาหมอคางดำไหมคะก็ช่วยชาวบ้านชอบไหมคะมีออปชั่นไหมคะปลาวาฬไหมปลาวาฬพันปลาหมายถึงออปชั่นพันปลานะไม่ใช่ออปชั่นมีปลาตัวหนึ่งที่ผมอยากเลี้ยงมากๆคือปลากระเบนจริงเหรอใช่ค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่ามันเป็นคือตอนเด็กๆที่บ้านเลี้ยงปลาเยอะมากแล้วก็ปลากระเบนเป็นอันเดียวที่อยากได้แล้วแบบคุณพ่อไม่ซื้อให้เลยค่ะบอกว่าคือมันเลี้ยงยากเพราะว่ามันตายง่ายเลยค่ะก็เลยยังติดอยู่ในใจว่าแบบอยากเลี้ยงปลากระเบนแล้วเรากินปลากระเบนได้บ้างจริงแล้วไม่ปลากระเบนมันกินได้เหรอไม่รู้เขามีคนมันมีที่กินได้ญี่ปุ่นไงอิซากายะไงที่ปลากระเบนย่างไงใช่ก็ไม่กินคงไม่ได้กินแต่ก็เคยกินอยู่โอเคข้อต่อไปค่ะไหนแล้วนะข้อ3ไหมข้อ4ในวันที่เขาเหนื่อยที่รักอยากบอกเขาว่าอะไรคะบอกว่าไม่เป็นไรนะเหนื่อยก็พักได้ที่รักเก่งมากๆแล้วค่ะแล้วจะได้กินขนมหรือเปล่าเดี๋ยวสั่งมาให้เต็มโต๊ะเลยทุกสิ่งที่อยากกินโอเคที่รักคะถ้าใส่เสื้อคู่ไปเที่ยวกันอยากใส่เสื้อแบบไหนคะถ้าเป็นที่รักจะไม่ใส่เสื้อคู่หรอกค่ะทำไมอ่ะจริงๆเคยเหมือนแบบทำคอนเทนต์เหมือนแบบตอบคำถามในช่องตัวเองค่ะว่าแบบว่าใส่เสื้อคู่เป็นเรื่องเสียเขาเลยนะ cringe or เขิน cringe or เขินเป็นเรื่องแบบใส่เสื้อคู่แล้วเราตอบ cringe กันทั้งคู่เป็นแบบสแกนแต่ถ้างั้นสมมุติว่าต้องใส่เสื้อคู่แมทชิ่งสีได้แมทชิ่งสีแค่สีแต่แบบเป๊ะๆเหมือนกันเลยแบบเป็นทวินเลยไม่เอามันก็จะเหมือนฝาแฝดก็จะเหมือนฝาแฝดแค่ทุกวันนี้ทุกคนก็บอกว่าเราแบบหน้าเหมือนกันแล้วเราจะเป็นฝาแฝดกันเหรอสรุปคือไม่ใช่รักยมฝาแฝดอันอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่รักยมน่ะอินจันทำไมไม่เอาแบบยุคสมัยนี้แบบโมเน่แบบเจนเป็นโมเน่น้องพีสายฟ้าพายุหมดแล้วแหละเนาะหมดยังครับยังค่ะเหลือข้อ1ข้อสุดท้ายที่รักคะสิ่งที่อยากได้ยินจากเขาที่สุดคือคำว่าอะไรเขาจะพูดให้ฟังสิ่งที่อยากได้ยินที่สุดคืออะไรเนี่ยพี่แมวอะไรเมื่อกี้เอามือขึ้นมาทำไมกำหมัดไงกำหมัดพี่แดนเห็นว่าแบมกำหมัดขึ้นมาเลยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้หรอจะอย่างนี้หรอมันเกิดอะไรขึ้นผู้เลี้ยงปลากระเบนคำว่าอะไรพูดมาดีๆนะทำไมมันยาวจังเรากดยกเลิกได้ไหมเรากดยกเลิกได้คำว่า
อะไรคำว่ารักคำว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกคนคำถามว่าอะไรนะจนลืม คือคำว่าอะไรอยากได้ยินคำว่าอะไร พูดให้ฟังอ๋อ ใช่เขาอยากได้ยินคำว่ารักจากคุณใช่เพราะว่าแบบตั้งแต่เรารู้จักกันมาแบบไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลยใช่เราไม่ค่อยพูดเราเป็นแบบดูที่การกระทำส่วนใหญ่เนาะอยากได้ยินคำว่ารักใช่ไหมรักแล้วพี่อุ้มเคยพูดไหมไม่ค่อยเหมือนกันเราไปว่าเขาเราก็ไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวเรามีภารกิจต่อไปครับผมมาเรื่องของกินกันบ้างดีกว่าภารกิจต่อไปเนี่ยแน่นอนเราเรื่องของการลืมก๋วยเตี๋ยวกันเนาะลืมถั่วงอกลืมอะไรกันนะฮะเรามีเกมให้ทั้งคู่เล่นเรื่องของปัญหาการกินอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาของชีวิตคู่นะครับมีการ์ดมาให้พี่อุ้มแล้วก็พี่แบมเนี่ยเขียนคำตอบโดยแต่ละรอบเนี่ยจะเป็นคำถามเดียวกันกับเรื่องอาหารการกินนะครับได้กระดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคำถามข้อแรกครับเราถามเร็วตอบเร็วเนาะตอบเร็วนะมาถ้าอีกฝ่ายบอกว่ากินอะไรก็ได้คิดว่าจะพาเขาไปกินอะไรดีเขียนเร็วนะเขียนเร็วนะหมดเวลาค่ะโอเคคำถามที่2ค่ะเมนูอาหารที่คิดว่าตัวเองกินแปลกที่สุดคืออะไรกินตัวเองนะตัวเองกินแปลกที่สุดตัวเราเองกินแปลกที่สุดเลยตัวเองไม่เซลกินแปลกที่สุด1 2 3เขียนค่ะเขียนครับอย่าคิดเยอะฮะแปลกที่สุดครับแบมปลากระเบนไหมคิดปลากระเบนไหมปลากระเบนย่างไหมเขาบอกว่าไม่กินไม่กินนะโอเคยากเลยแปลกอ่ะมีของแปลกงั้นข้ามข้อนี้ไปก่อนนะข้อที่3ครับเดาของโปรดของอีกฝ่ายมาเดาของโปรดของอีกฝ่ายมา2 อย่างเมนูข้าว1เมนูหวาน1ค่ะข้าว1หวาน1นะเดาได้หมดเลยมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยข้อต่อไปครับข้อที่4นะครับคิดว่าเดทแรกของคุณกับเขาจะกินอะไรด้วยกันกินอะไรด้วยกันดีเดทแรกเหมือนแบมกลับไปตอบข้อ2วะข้อ2ตอบได้แล้วนะข้อที่2ย้ำมาคำถามอีกทีนะครับเมนูอาหารที่คิดว่าตัวเองกินแปลกที่สุดคืออะไรตัวเราเองกินแปลกที่สุดคืออะไรแล้วก็ข้อล่าสุดข้อที่4เมื่อกี้เดทแรกจะกินอะไรด้วยกันและข้อ5ค่ะเค้กงานแต่งงานอยากเลือกเค้กรสชาติอะไรได้รสเดียวเหรอคะหรือว่าอะไรได้รสเดียวจะแต่งกี่รอบรสเดียวดีกว่าหลายๆเยอะได้ดีไซน์มาได้เลยและหมดเวลาค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันข้อแรกถามว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยบอกว่ากินอะไรก็ได้คิดว่าจะพาเขาไปกินอะไรขอดูคำตอบข้อแรกครับมันก็เห็นทั้งหมดเลยนี่หว่าพี่แนนได้หันมาให้กล้องเลยครับพี่อุ้มตอบว่าสเต็กพี่แบมตอบว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะก็แปลว่าไม่ได้ไปกินด้วยกันทำไมก็ปกติแบมจะชอบแบบว่าช่วงนี้แบมจะใช่แบมจะอะไรนะแบบช่วงนี้แบมกินแบบคลีนหน่อยค่ะข้อที่2ถามว่าเมนูอาหารที่คิดว่าตัวเองกินแปลกที่สุดคืออะไรตอบยากมากทั้งคู่เมื่อกี้นี้อุ้มตอบคลิปปลากระเบนยากคลิปปลากระเบนโอเคอุ้มกินแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นแบบชอบไม่ได้บ่อยขนาดนั้นมันแบบอิสกยะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่ในถ้าแบบมีคนสั่งก็กินได้พี่แบมตอบว่าอะไรคะโปรตีนเชคค่ะไม่ใช่สิ่งที่แบมกินแปลกที่สุดคืออกไก่ปั่นอกไก่ปั่นคนเขาก็กินกันเยอะแยะเขากินกันอยู่นะแล้วโปรตีนเชคคนกินเยอะกว่าอกไก่แบบจริงว่ะโปรตีนตีกันเลยใช่โปรตีนแบบที่เราผสมรสเองไงยังแล้วคุณปกติคุณกินผสมรสอะไรบ้างคะใช่ค่ะก็ผสมทุกอย่างที่ในบ้านมีค่ะแล้วแต่ว่าช็อกโกแลตสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลตชาเขียวถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะผสมแล้วก็เอาพวกธัญพืชในบ้านใส่เข้าไปอย่างเงี้ยตื่นมาควันก็ไหลคือให้เขาชิมครั้งหนึ่งได้ชิมแล้วเป็นไงชิมแล้วกินไม่ผสมดีกว่าคือเรามองไปที่ผลลัพธ์ดีกว่าเนาะเราอย่าไปมองกระบวนการว่าแบบมันต้องเป็นรสอะไรบ้างเรามองไปที่โปรตีนที่เราได้รับดีกว่าโอเคข้อ3เดาของโปรดอีกฝ่ายเมนูข้าว1เมนูหวาน1โดรายากิโดรายากิกับส้มตำค่ะ
โดรากิเป็นของหวาน ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นอันที่พี่อุ้มชอบสั่งมาในกองบ่อยที่สุด จริงไหมพี่อุ้มของโปรดคุณไหม โดรายากิหลายๆไส้ 2 ครั้ง ก็มัน 2 ครั้ง2 ครั้งได้2 เดือนนะฮะ ปกติมันจะ1 ครั้งเนี่ยค่ะ อันนี้2 ครั้งก็เลยคิด ใช่ไหม ว่า คะ เขาน่าจะชอบ ไม่น่า ก็ ใช่ กิน แล้วแหละ ได้ อะไรก็สั่ง2 ครั้งทำไมถ้า เพ กิน ราะว่า ได้ ตอนนั้นแถวนั้นมันใกล้สิ่งนั้นเนี่ยแบบสั่งเราได้ไวสุด แต่ก็กินได้ ส้มตำล่ะส้มตำล่ะ ส้มตำก็ชอบค่ะ ก็กินได้ อร่อยค่ะ แต่จริงๆพี่อุ้มชอบอะไรอ่ะ ถ้าชอบที่สุดเหรอ ถ้าเมนูที่แบบกินเท่าไหร่ก็ได้คือไข่เจียว โอเค พี่แบมทำไมเรานึกไม่ถึงเพราะอะไร เราไม่เคยเห็นเขาสั่ง เราไม่เคยกินไข่เจียวด้วยกันเพราะมันไม่กินไข่เจียว ทำไมอ่ะ มันทอดไปในน้ำมันไม่กินของที่ทอดไปในน้ำมันค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้กินของเท่าไหร่ เข้าใจได้พี่อุ้มเดาว่าอะไรบ้างคะ ของถ้าขนมที่เราชอบคือช็อกโกแลตค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วก็เมนูโปรดที่เขากินบ่อยที่สุดคือไข่ต้ม จริงๆเป็นสิ่งที่เรา2 คนกินบ่อยที่สุดคือไข่ต้ม ใช่ค่ะเก่งมาก ข้อ4คิดว่าเดทแรกของคุณกับเขาจะกินอะไรด้วยกัน สลัด ซูชิ ในร้านซูชิมีสลัดแล้วกิน ไม่ได้ ไปได้ก็ เขี ไป ยน ได้ ว่าโอมากาเสะ พี่แบมเขียนว่า เราก็สั่งเพิ่มได้ไงโอมากาเสะมันสั่งเพิ่ ไม่รู้ว่าเชฟจะทำให้หรือเปล่าปกติ เขามีอยู่แล้วแหละ โอเคก็ได้ โอเค ไม่เพราะมันเป็นที่เราไปกินด้วยกันบ่อยๆ โอเคก็ถือว่าไปด้วยกันได้นะไปด้วยกันได้โอเค มาข้อสุดท้ายเค้กงานแต่งรสชาติอะไรคะ Red Velvet เฮ้ยตรงกันหนอแล้วของพี่แบมมีอันล่างคืออะไร ไม่ใช่ red velvet cream cheese ไงก็ cream cheese ไม่ red velvet cream cheese ตรงกันโอเคงั้นเราไปภารกิจต่อไป โอเคครับ แจกอุปกรณ์ ที่ตรงกันคือ1 ทุกคนคือแบบ มา พี่แนนฝาก ขอบคุณค่ะ อันนี้เอามาค่ะขอบคุณค่ะ เกมต่อไปของเราชื่อว่าปัญหาเรื่องความขี้หึงเราจะมีป้ายให้คุณนะครับ ถ้าสมมุติคำถามนี้ถามไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าไม่ได้อันเนี้ยหึงให้ชูป้ายน่าโกรธขึ้นมาได้ปะนะแต่ถ้าคำถามไหนรู้สึกว่าก็โอเคก็ไม่ได้หึงขนาดนั้นชูป้ายโอเคขึ้นมา โอเคค่ะ นะฮะ ข้อแรกค่ะ มีคนมาขอเบอร์แฟนเรา1 2 3ยกค่ะเฮ้ยพี่อุ้มทำไมเปลี่ยนใจอ่ะ คิดว่าอาจจะเป็นแบบงาน ติดต่อเรื่องงานนะโอเคคุณพอได้นะก็ขอเบอร์มันมีหลายกรณีโอเค สมมุติขอเบอร์แบบจีบเลย ก็ไม่ได้ ขอเบอร์แบบ แล้ว จีบใครจะโอเค ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมแนนมึงไม่น่าถามเลยข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปครับ แฟนดีใจกระโดดกอดเพื่อน ดีใจมากหันไปกระโดดกอดเพื่อน1 2 3อ้าว เฮ้ยทำไมพี่แบมไม่โอ ไม่ค่อยโอเค ไม่รู้ไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ชอบ เขาดีใจทำไมเขาไม่กระโดดกอดเราอ่ะ อันนี้อันนี้ดีอันนี้คำถามดีอันนี้คำถามดีทำไมดีใจไม่กระโดดกอดเรา ถ้าอยู่ด้วยกัน เพราะว่า ก่อนเรา ถ้าเราเห็นเนี่ยโอเค เราเห็นเหตุการณ์แสดงว่าเราก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์ถูกไหมเขาจะทำไม แล้ว หัน แก ไปก เป็ ระโด น ด เพื่อนฉันแล้วแกกระโดดกอดแฟนฉันทำไม ถูกต้องอันนี้มีเหตุผลนะ แล้วอันนี้โอเคเพราะอะไร ไม่รู้มันอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ที่เขาทำกับเพื่อนๆแล้วมันสำเร็จขึ้นมาหรือเปล่า โอเค อยู่ที่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็มีเหตุผลเหมือนกันถ้าสมมติอย่างเป็นผมอย่างเงี้ยถ้าเตะบอลอยู่อย่างเงี้ยดีใจก็คงไม่วิ่งออกจากสนามมากระโดดกอดไปคือต้องกอดเพื่อนตรงนั้นนะเรายิงเข้าแล้วเราก็ต้องกอดเพื่อนตรงนั้นโอเคนี่มีเหตุผลโอเคแต่แล้วแต่กรณีนะโอเคแล้วแต่กรณีนะข้อต่อไปค่ะ แฟนขอกลับไปเจอคนเก่า10 นาที โอ้โหอันนี้ไม่ต้องเดาเลย1 2 3ยกค่ะไม่โอเคไม่โอเคนาทีเดียวก็ไม่โอเคเนาะ ถ้าไปด้วยกัน แค่ขอก็ไม่ได้แล้ว โอเค make sense นะข้อที่4ครับมีคนชมแฟนเราว่าสวยจังเลยต่อหน้าเรา1 2 3ยกค่ะโอเคได้ โอเค เดี๋ยวไปกันเร็วนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจหนึ่งข้อที่5เพื่อนแฟนโทรมาหาตอนดึกๆยกค่ะ เพื่อนแฟน โทรมาดึกๆโอเค อาจจะมีเรื่องด่วน เมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยนะข้อที่6แฟนเผลอเรียกชื่อเราเป็นคนอื่น1 2 3เฮ้ยไม่โอเคเลยอันนี้ยกเร็วมากไม่โอเคเด็ดขาดอาจจะช่วงนั้นทำงานเยอะเจอคนที่ชื่อนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคแต่ก็ต้องดูว่าเป็นชื่อใครโอเคถ้าเป็นชื่อใครก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่โอเคแบบเฮ้ยใครแบบช่วงนี้คุยกับคนนี้บ่อยหรอคืออะไรแต่ต้องแบบเกิดการพูดคุยคำถามต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะครับแฟนพูดถึงคนนั้นบ่อยๆตอนอยู่กับเราก็จะเล่าถึงแต่เรื่องเขา1 2 3แล้วแต่โอเคก็ได้แบบได้ทั้งสองอยู่ที่ว่าเรื่องนั้นเรื่องที่เขาเล่ามันแบบคือเรื่องอะไรมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาโอเคหรือไม่โอเคโอเคแล้วแต่เรื่องแล้วแต่คอนเทนต์ที่เขาเล่ามานะข้อสุดท้ายค่ะแชทของแฟนมีคนส่งฝันดีนะมาให้ก่อนนอนไม่โอเคไม่โอเคนะแปลกๆไหมแปลกๆนะคะใช่ส่งแค่สติ๊กเกอร์มาก็พอเนาะสติกเกอร์ฝันดีมันเป็นสติกเกอร์ฝันดีนะมันไม่ต่างกันไหมก็ไม่ต้องฝันดีเนาะไม่ได้เป็นอะไรกันโอเคโอเคเดี๋ยวมีภารกิจสุดท้ายค่ะคือเป็นการเติมพลังให้กันและกันคือบางคู่รักกันมากเวลาอีกฝ่ายเหนื่อยหรือว่าทุกข์ก็ไม่ค่อยแสดงความรักไม่ค่อยสื่อสารกันแต่ว่าสมมุติว่าวันนี้คนรักของเราที่อยู่ข้างๆเราเหนื่อยมากเป็นวันที่เขารู้สึกเขาดาวกับชีวิตมากๆในฐานะคนรักกันอันนี้แบบเป็นบทบาทสมมุติเนาะเราจะมีวิธีเติมใจให้กับอีกฝ่ายยังไงให้สลับกันเติมใจรอบแรกเดี๋ยวให้น้องแบมเติมพลังใจให้น้องอุ้มก่อนในวันที่อุ้มแบบเหนื่อยๆเฟลๆจะมีวิธียังไงถ้าเป็นวันปกติที่แบบอยู่ข้างนอกจะแบบเป็นแบบ POV เลยแสดงให้ดูเลยวันนี้อุ้มเฟลมากก็คือยื่นบลอสซัมมาก่อนใช่แล้วก็กอดกัน3 คนไงโอเคกอดกันเราต้องพูดอะไรเขาไหมหรือว่าแค่กอดไม่ค่ะเขาไม่ชอบพูดเขาไม่ชอบฟังด้วยชอบเงียบๆหมายถึงใครไม่ชอบพูดไม่ชอบฟังชอบแบบหมายถึงว่าก็อยู่เงียบๆแค่แบบส่งพลังให้กันก็พอแล้วอะไรเงี้ยต้องกอดนานไหมคะจนกว่าเขาจะอยากปล่อยโอเคสลับกันบ้างอุ้มเติมพลังใจให้แบมในวันที่แบมเฟลมากเพราะว่าอยากเลี้ยงปลากระเบนแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงแถมอุ้มกินครีมปลากระเบนอุ้มยังกินครีมปลากระเบนด้วยนะนอกจากไม่ให้เลี้ยงแล้วยังกินครีมปลากระเบนด้วยนะกอดเขากินครีมปลากระเบนไปต้องพูดอะไรไหมตอนนั้นมันมีเพื่อนสั่งมาเขาตายมาแล้วไงเราต้องแบบว่าให้มันคุ้มค่าที่สุดมันไม่เป็นไรมันไม่ใช่ตัวที่เธอจะเลี้ยงไม่ใช่สายพันธุ์ที่จะเลี้ยงเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคิดว่าไม่นะตัวที่เธอจะเลี้ยงมันยังไม่เกิดเลยโอเคกำลังมานั่งคิดเหมือนกันนะนั่งแบบคิดวิจารณาว่ามันต้องมีสระที่ต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะเลี้ยงปลากระเบนได้เพราะปลากระเบนมันต้องแบบอย่างงี้ปะมันไม่ได้ว่ายเหมือนปลาตัวเล็กตัวเล็กอย่างนี้ตัวชนีก็เหมือนหมูแคะอย่างนี้เหรอมันเส้นเล็กๆอย่างนี้เหรอก็เลี้ยงตอนเล็กๆเวลาน่ารักพอโตปุ๊บก็ไปย่างใช่ไหมนี่ใจร้ายมากนี่เจใครชมรมคนรักปลากระเบนผมเข้าไปเบรกดีกว่าเดี๋ยวเบรกมากลับมาให้อุ้มแบมโทรกลับไปหาแฟนๆที่ลงทะเบียนไว้ค่ะครับผม EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบชิ้นใหญ่เต็มแม็กซ์รสกระแทกเต็มคำสวัสดีค่ะอุ้มอิสยาค่ะแบมสราลีค่ะขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถกว่า70 ปีและเธอดูแลตลอดไปสุภาพโอสถอยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโออร่อยครบทุกคุณค่าทั้งแมวเด็กและแมวโตผมเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอมีแมวต้องมีโอผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถกว่า70 ปีและเธอดูแลตลอดไปสุภาพโอสถอยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโออร่อยครบทุกคุณค่าทั้งแมวเด็กและแมวโตผมเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอมีแมวต้องมีโอต่อจากนี้ไปเรียกฉันว่าเสือตะวัน
พื่อชายความจำเสื่อมต้องกลายมาเป็นโจรในตำนานเสือตะวันคือโจรวีรบุรุษไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาสู่การตามหาตัวตนแท้จริงที่อาจนำอันตรายมาให้พวกเขาพบแจมรัชตะวิววรรณรสอ้อยชลวิทย์แนทอนิพรและนักแสดงอีกมากมายเหมันตะวันรอนทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 2 ทุ่มครึ่งดูทีวีช่องวัน 31 3 ทุ่มครึ่งดูย้อนหลังแอปวันดีที่เดียววันจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงถึง 10 โมงเช้าพบกับแฉข่าวเช้าวันจันทร์อังคารพบแก๊งหอยกระป๋องอ๋องบุ๊กด้าพออยหอยกปกระป๋องหอยกระป๋องหอยกระป๋องวันพุธแฉข่าวเช้า First Class กับดีเจพีเคดีเจดาด้าดีเจมะตูมแฉข่าวเช้า First Class วันพฤหัสและวันศุกร์พบกับชาวพุธตุ๊ดตูมแฉข่าวเช้าชาวพุธกับตุ๊ดตูมสนับสนุนโดยอาหารสุนัขและแมววิฟให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถกว่า70 ปีและเธอดูแลตลอดไปสวัสดีค่ะอุ้มอิสยาค่ะแบมสราลีค่ะขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบกลับมากับ EFM Fandom Live นะคะในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราขอบคุณอาหารสุนัข Smart Heart อาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart และโกหมึกกับหนังปลาทอดกรอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งคุณผู้ฟังทางวิทยุไปฟังข่าวนะคะแล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้เดี๋ยวให้อุ้มแบมเขาโทรกลับไปหาแฟนๆเราอยู่กันต่อทางออนไลน์นะคะครับผมบ๊ายบายนะ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบชิ้นใหญ่เต็มแม็กซ์รสกระแทกเต็มคำเอาล่ะเดี๋ยวช่วยกดเบอร์ให้พี่แนนหน่อยนะกับผู้โชคดีคนแรกค่ะกดเลยนะกดเลยครับไม่ใช่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับฮัลโหลค่ะสวัสดีคุณจ๋าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจ๋าอุ้มกับแบมนะคะสวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมคุณจ๋าสวัสดีแนนกับอุ้มแบมคนละเสียงเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณจ๋าชัดเจนนะชัดเจนนะคุณจ๋า1คำถามอยากถามอะไรอุ้มแบมคะอยากถามว่าถ้าให้ทั้งคู่เกลียดอีกฝ่ายเป็นดอกไม้อะค่ะทั้งคู่อยากเกลียดอีกฝ่ายเป็นดอกอะไรหรือเพราะอะไรคะอยากเปรียบจริงๆไม่เหมือนเคยพูดไปแล้วไม่แน่ใจแบบเคยคิดว่าพี่อุ้มเหมือนกับดอกเข็มเพราะเป็นครูไม่คือเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นดอกเข็มด้วยเพราะว่ามันเป็นคำถามที่มันเป็นดอกไม้วันไหว้ครูหรอใช่คือมันเคยมีคำถามที่ว่าเราแบบถ้าให้เทียบตัวเองเป็นดอกไม้จะเหมือนดอกอะไรเนี่ยอุ้มตอบดอกเข็มแล้วเขาก็ตอบพิโอนี่ใช่เพราะว่าดอกเข็มเพราะว่าเหมือนมันอยู่ในทุกที่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับพี่อุ้มที่แบบอยู่ในทุกที่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราไม่ถึงว่าในสไปเดอร์แมนเนี่ยเหมือนคนที่สตาร์ทสไปเดอร์แมนเหมือนกันในแบบเหมือนว่าเขามีผลงานที่เยอะมากๆแบบเปิดเรื่องนี้ก็เจอเรื่องนั้นก็เจอหนังดังๆที่เป็นมันแบบอยู่ในทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นแบบอยู่คู่คนไทยไงอยู่คู่คนไทยแต่ตอนนี้เราตอบเหตุผลไม่ใช่แบบนี้คู่เรือนคนไทยพี่ของอุ้มให้ก็ให้เขาเป็นดอกที่เขาเคยเลือกไว้ก็คือพิโอนี่แหละมันคือดอกไม้โปรดของเขาใช่ค่ะรู้สึกว่าเขาแบบเหมือนแบบบอบบางเหมือนพิโอนี่ไหมสวยงามเขาไม่ได้บอบบางจริงๆเขาเป็นคนแข็งแรงแต่ว่าแบบภายนอกเขาแบบว่าเป็นคนสวยดูซอฟเนาะใช่แล้วคุณจ๋าคะคิดว่าอุ้มแบมเป็นดอกไม้อะไรสำหรับคุณจ๋าเป็นเหมือนดอกทานตะวันค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าตั้งแต่เจออุ้มแบมชีวิตก็สดใสกันมาโดยตลอดค่ะมีอะไรอยากบอกอุ้มแบมไหมคะสั้นๆส่งท้าย
ก็ขอให้น้องมีความสุขในทุกๆวันค่ะไล่ร้องกับคนที่รักน้องเยอะๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเจอกันไฟนอลค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเจอกันให้คุณจ๋ามีความสุขแล้วก็ถูกรายล้อมไปด้วยความรักจากพวกเราเช่นเดียวกันนะคะในวัน Final EP เราจะได้รับความรักจากคุณจ๋าแน่นอนไว้รอเจอกันนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะคุณจ๋า สวัสดีนะครับคุณจ๋า มาอีกสายหนึ่งครับ กดเบอร์ให้พี่แนนหน่อยค่ะสายสุดท้ายเป็นสายผลน่ากลัวนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณสกายอุ้มกับแบมนะคะครับสวัสดีครับ เอ้ยคุณสกายโทรมาจากแถวไหนคะเนี่ย สุราษฎร์ครับ สุราษฎร์เหรอแล้วพูดใต้ได้ไหม ไม่ค่อยได้อะ อ๋อไม่เป็นไรคุณสกาย1 คำถามอยากถามอะไรอุ้มแบมคะครับก็ถ้าน้อง2 คนต้องอยู่ห่างกันมากๆสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นแล้วจะนึกถึงอีกฝ่ายคืออะไรครับ บลอสซัมค่ะ เขาแบบเกิดเหรอ ไม่น้องคนนี้ที่เป็นแบบว่าลูกๆของอุ้มกับแบมเองเราต้องพกเขาไปทุกที่อยู่แล้วใช่เหมือนเขาเป็นตัวแทนของแบบเรา2 คนเลยค่ะแต่ว่าถ้าไม่ใช่บลอสซัมก็จะมีแบบพวกของแบบเล็กๆน้อยๆที่เป็นพวกของกินในชีวิตประจำวันนี่แหละที่แบบว่าเราแชร์กันบ่อยๆกระถางต้นไม้ถ้าคุณแชร์กระถางต้นไม้กันหรอไม่ถึงว่าไม่ใช่ว่าถ้านึกถึงเราจะนึกถึงแบบเห็นกระถางต้นไม้แล้วก็นึกถึงเขา ทำไมอ่ะเพราะเป็นสิ่งที่เคยบอกเขาว่าอยากได้เรายังไม่ได้แบมอยากได้กระถางต้นไม้ตัวหรือเปล่าที่ยังไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่กระถางต้นไม้ที่แบบใดๆอ่ะเป็นกระถางต้นไม้ที่เขาอยากให้เราปั้นให้เขาส่วนใหญ่มันไม่ใช่ต้นไม้แบบเล็กๆมันคือต้นไม้แบบใหญ่ขนาดเนี้ยเป็นแบบต้นสนนะเป็นทหารต้นสนแบบต้นสนใหญ่คุณสกายมีอะไรอยากบอกทั้งคู่ส่งท้ายสั้นๆไหมคะมีครับเดี๋ยวเจอกันที่มาเก๊านะครับหรอคุณนี่มันแบบแฟนตัวจริงเนาะขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอเจอนะคะที่มาเก๊าได้ครับค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองสาวฝากซีรีส์หน่อยดีกว่าแล้วก็Final EP ด้วยว่าตอนนี้ยังซื้อบัตรได้ที่ไหนยังไงบ้างคะค่ะก็ฝาก Fulfill รักเติมเต็มด้วยนะคะเหลืออีก3 EP สุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 นนะคะทางช่อง3ค่ะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ด้วยค่ะแล้วก็แอปพลิเคชัน3 Plus ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ฝาก Final Episode ของ Fulfill รักเติมเต็มด้วยนะคะวันที่12 มิถุนายนนี้นะคะสามารถกดบัตรได้ตั้งแต่วันที่30ใช่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะคะไว้เมื่อเจอกันเราเองก็อยากเจอทุกคนอยากส่งตัวละครไออุ่นกับพาฝันแบบคืนสู่จอพร้อมๆกับทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาสนุกกันเพราะว่าทีมงานเราคือ Pride Month นะคะเป็นแบบว่าสีเรนโบว์อยากจะแบบว่าให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันค่ะแล้วก็นอกจาก Final EP ก็มีแฟนมีที่มาเก๊าด้วยที่ยังกดบัตรได้นะคะก็มาเจอกันนะคะอยากให้ทุกคนแบบมาเที่ยวมากินของอร่อยแล้วก็ได้มาดูแบบโชว์ที่เราตั้งใจมอบให้ด้วยค่ะค่ะโอเควันนี้ขอบคุณอุ้มขอบคุณแบมมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณเคเบิลด้วยนะคะขอบคุณพี่แนนด้วยครับหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวพฤหัสหน้าเรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ20:30 ถึง 4:00 กับ EFM Fandom Live วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทและโกหมึกหนังปลาแท้ทอดกรอบชิ้นใหญ่เต็มแม็กซ์รสกระแทกเต็มคำสวัสดีค่ะอุ้มอิสยาค่ะแบมสราลีค่ะขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM 94ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวคุณกำลังฟังสถานี